รณีการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทเรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างที่คณะผู้จัดทำเล็งเห็นถึงความสำคัญของการให้แนวทางกับผู้ที่จะมาทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทระหว่างนักศึกษากับงานบริการการศึกษาซึ่งผู้ที่จะมาทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทจะต้องเข้าใจในเจตนารมณ์และกระบวนการการเจรจาไกล่เกลี่ยรวมถึงมีการพัฒนาทักษะการไกล่เกลี่ยที่ต้องมีการเรียนรู้และฝึกฝนเพื่อป้องกันความขัดแย้งโดยทำให้ทุกฝ่ายหันมาพูดคุยกันเกิดการประชาเสวนาหาทางออกร่วมกันขอเชิญทุกท่านพบกับกรณีตัวอย่างการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทระหว่างนักศึกษากับงานบริการการศึกษาโดยใช้ชื่อสมมุติโดยเรื่องราวมีอยู่ว่าข้อมูลการที่นักศึกษาจะได้รับอนุมัติการสำเร็จการศึกษาเพื่อขอเข้ารับพระราชทานปริญญาได้จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบการสำเร็จการศึกษาจากเจ้าหน้าที่งานบริการการศึกษาของคณะที่นักศึกษาสังกัดแล้วส่งเรื่องมายังสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการเพื่อตรวจสอบก่อนนำรายชื่อเสนอขออนุมัติไปยังสภามหาวิทยาลัยตามรอบระยะเวลากำหนดประชุมสภารายนักศึกษาที่ผ่านการอนุมัติจากสภาแล้วเท่านั้นจึงจะถือว่าสำเร็จการศึกษาโดยสมบูรณ์ความเป็นมาของปัญหาคุณสมหญิงผู้ปกครองของนักศึกษาสมชายได้ยื่นเรื่องฟ้องร้องไปยังศาลปกครองในกรณีที่บุตรชายไม่ได้รับอนุมัติการสำเร็จการศึกษาเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาได้ตามกำหนดเนื่องจากเจ้าหน้าที่งานบริการการศึกษาของคณะที่นักศึกษาสังกัดไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบการสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาสมชายภายในเวลาที่กำหนดดังนั้นทางอธิการบดีจึงได้มอบหมายให้สำนักบริหารและพัฒนาวิชาการเป็นผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทดังที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ค่ะเอานี้นะเรื่องสมชายคือเรื่องนี้สำคัญพ่อเห็นว่าสำคัญมากเรื่องการรับปริญญาเรื่องนี้อย่ายอมนะเพราะว่าการที่ไม่รับปริญญาเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเหมือนเรียนมาแล้วมันไม่สำเร็จเอาให้ได้นั้นเอาให้ได้ครับเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นความผิดของทางมหาลัยเขาสวัสดีค่ะน้องชายใช่ไหมคะครับแต่เราใช้ชื่อค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะค่ะเดี๋ยวเชิญนักศึกษาตรงนี้เลยนะคะเชิญพอดีผมเป็นผู้ปกครองค่ะคุณพ่อเชิญคุณพ่อด้วยเลยนักศึกษาสมชายนักศึกษาสมชายนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะคุณพ่อสมศักดิ์ใช่ไหมคะครับค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทางลูกผู้นี้ก็เป็นทางผู้ที่เป็นเลขาการประชุมที่เราจะพูดคุยกันแล้วก็จะได้บันทึกข้อมูลในส่วนที่เราจะได้มีการพูดคุยข้อตกลงกันนะคะแล้วก็รบกวนขอแนะนำนะคะทางงานบริการการศึกษานะคะในส่วนของตัวอาจารย์เองที่ได้รับมอบหมายจากทางมหาวิทยาลัยให้มาดำเนินการที่จะนัดให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันซึ่งเราอยากจะให้เกิดการหาข้อทางออกนะคะหรือในทางที่จะแก้ปัญหาในส่วนที่ทางนักศึกษาและก็ทางคุณพ่อนะคะได้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ทางคุณพ่อและนักศึกษาต้องการและเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาทางออกร่วมกันนะคะเพื่อจะได้ลดความที่ไม่เข้าใจกันได้นะคะต้องขอไม่เข้าใจผมไม่รู้กันนะครับว่าที่รู้ชัดเจนคือว่าทางสมชายเขามีหลักฐานว่าเขาได้ยื่นเรื่องพร้อมกับเพื่อนชื่ออะไรนะชื่อสมเกียรติมาเป็นกลุ่มเลยใช่ไหมอย่างนี้ก่อนอันนี้เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนคือเรื่องนี้มันซีเรียสมากสำคัญมากเพราะว่าผมเองก็เป็นนักกฎหมายการที่ยื่นเรื่องพร้อมกันแล้วเนี่ยคนหนึ่งมีชื่อได้รับพระราชทานปริญญาบัตรอีกคนหนึ่งไม่มีชื่อแล้วแถมได้รับการตอบที่ไม่ค่อยมีเหตุผลนักเช่นบอกว่าให้ไปรับปริญญาปีหน้า
อันนี้เรารับไม่ได้ก็เลยจะมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะเรื่องที่คุณพ่อได้เกิดมาเมื่อครู่นี้เนี่ยทางตัวอาจารย์ปรวรรณเองรับทราบเรื่องแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตที่เราจัดเวทีวันนี้เราอาจจะต้องมีเงื่อนไขของการที่จะพูดคุยกันคิดว่าถ้าเราได้ตกลงกันเราจะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน1 ชั่วโมงแน่นอนตกลงหรือไม่ตกลงผมฟ้องศาลปกครองไปแล้วนะครับอันนี้ขออนุญาตว่าได้ทำเรื่องเรียบร้อยเหตุที่มีหลักฐานที่ปรากฏว่าเห็นมันชัดเจนนะครับว่ากลุ่มเนี่ยเขายื่นพร้อมกันใช่ไหมแล้วก็เหลือคนเดียวที่ไม่ได้คนอื่นเนี่ยได้หมดอันนี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานที่เราต้องไปยื่นศาลปกครองไว้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้ทางอะไรชี้แจงด้วยแล้วก็คณะด้วยนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าแก้ไขให้ได้จะดีมากๆทางเรายินดีทีนี้เราจะเริ่มอย่างนี้นะคะเราจะเริ่มให้ทางผู้ปกครองได้พูดเพิ่มเติมจากที่ได้พูดไปเมื่อครู่นี้ก่อนแล้วก็จะรบกวนทางงานบริการนะคะลองรับฟังว่าสิ่งที่ทางนักศึกษาและผู้ปกครองเนี่ยต้องการนี่คืออะไรแล้วหลังจากนั้นจะขออนุญาตนะคะเราจะสลับกันเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราจะได้รับฟังกันเมื่อทางฝ่ายทางนักศึกษาและผู้ปกครองพูดเสร็จแล้วเราจะขออนุญาตให้ทางงานบริการการศึกษาซึ่งเป็นผู้รับเรื่องนะคะได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือได้ให้ข้อมูลหรือขั้นตอนนะคะและหลังจากนั้นเราจะฟังความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายเมื่อเราได้ฟังข้อมูลร่วมกันเราอาจจะได้ประเด็นในการหาทางออกก็เลยขออนุญาตว่าในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดขอให้อีกฝ่ายเนี่ยลองรับฟังอย่างตั้งใจนะคะแล้วก็เมื่อทางฝ่ายงานบริการได้มีโอกาสได้ให้ข้อมูลก็อยากให้ทางฝ่ายทางนักศึกษาผู้ปกครองลองฟังดูว่าตรงไหนที่เป็นสิ่งที่เราได้รับทราบหรือยังไม่ได้รับทราบนะคะแล้วเราก็จะมาหาทางออกร่วมกันถ้าเราตกลงกันด้วยแบบนี้เนี่ยคาดว่าเวลาในการพูดคุยกันน่าจะไม่นานนักนะคะขออนุญาตให้เป็นข้อตกลงในเวทีของการพูดคุยในวันนี้นะคะคือเรื่องอนุญาตเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันอยู่ในศาลละก็ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนก็ไปพูดกันที่ศาลด้วยว่าถ้าวันนี้ที่มาเนี่ยก็ได้รับเชิญแต่ผมก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะว่าถ้าไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้การฟ้องยังคงอยู่แน่นอนแล้วก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่สำคัญผมคิดว่านะต้องรับผิดชอบนะทางเข้าใจคือเป็นผู้ไกล่เกลี่ยแต่ว่ามหาลัยเนี่ยต้องรับผิดชอบนะแล้วก็ที่ผมรับฟังมาเนี่ยทางลูกผมเนี่ยนายก็บอกว่าได้พยายามไปติดต่อที่สำนักทะเบียนนี่แหละหรือว่าชื่ออะไรก็ไม่แน่ใจนะคือคนที่เกี่ยวข้องปรากฏว่ากริยาก็ใหม่ดีตอบแบบขอไปทีแล้วผมก็ได้มีโอกาสโทรศัพท์หลังจากที่ลูกผมเนี่ยได้มาแจ้งผมว่าไปติดต่อมา2-3 ครั้งผมก็ลองโทรศัพท์ไปกว่าจะไปถึงคนที่เกี่ยวข้องก็นานโทรศัพท์หลายรอบแล้วโทรเนี่ยก็ปัดความรับผิดชอบอันนี้ที่เรารับไม่ได้ก็อยากทำเป็นกรณีตัวอย่างต่อมาให้ถือว่าเราฟ้องเลยเพื่อทำเป็นกรณีตัวอย่างนะครับแล้วก็อยากให้ทางอะไรชี้แจงเช่นกันวันนี้ที่มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องอะไรก็มาเพราะว่าอยากฟังเหมือนกันเพราะว่าตอนโทรศัพท์เนี่ยไม่อธิบายอะไรเลยแถมปัดปฏิเสธผมก็ไม่อยากใช้ก็เรียกว่าพูดแบบไม่ดีนะครับผมก็เลยคิดว่าขอบคุณคุณพ่อมากมาฟังก่อนก็แล้วกันนะมาฟังก่อนโดยเบื้องต้นนี่คือก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะที่รับเชิญแล้วมาพบกันในวันนี้เพราะว่าถ้าคุณพ่อไม่มาเราก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันก่อนไหมนะคะซึ่งก็ต้องขอบคุณทางคุณพ่อแล้วก็ทางนักศึกษานะคะทางนักศึกษาสมชายด้วยเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตให้ทางนักศึกษาสมชายได้พูดถึงว่าเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุการณ์นะคะตอนที่บอกว่าได้ไปยื่นเรื่องแล้วนะคะไปยื่นที่ไหนอย่างไรรบกวนช่วยย้อนข้อมูลในตอนที่นักศึกษาได้ดำเนินการให้ทางอาจ
ารย์ได้รับทราบทางพวกเราจะได้รับฟังค่ะเชิญค่ะ บอกเลยนะไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ทุกคน คือตอนนั้นก็คือทางคณะขอให้ส่งเอกสารเตรียมยื่นไปก็ท่านทางปริญญาบัตรนะฮะแล้วผมก็ส่งเอกสารทุกอย่างทางขั้นตอนก็ตรงเวลาเลยนะแต่ว่าเหตุเกิดก็คือว่าทางสำนักบริการนะฮะคณะวิชาการนะฮะก็คือเขาดำเนินการล่าช้าแล้วก็ดำเนินการตกคือทำเรื่องตกหล่นนะฮะก็คือทำให้ผมพอรับปริญญาช้าแล้วก็ทำให้เรื่องมันบานขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำเรื่องตกลงก็เป็นความผิดของเจ้าหน้าที่แน่นอนถ้าอันนี้ชัดเลยใช่ไหมลูก ครับ ชัด ในส่วนของตกหล่นนักศึกษาตอนที่ส่งยื่นเรื่องที่คณะที่นักศึกษาสังกัดนะคะไม่ทราบว่าเขามีเอกสารหรือมีแบบฟอร์มรับเรื่องจากนักศึกษาไหมคะมีแบบฟอร์มที่ตอนที่นักศึกษาส่งเอกสารที่คณะนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีเอกสารอะไรที่เป็นการรับเรื่องให้นักศึกษาเซ็นส่งเรื่องไหมคะมีตรงนั้นไหมคะ นี่ครับ มีใช่ไหม ครั คะ บผม แล้วเรามีหลักฐานเซ็นรับของเขาไหมเราเอามาไปตอนไปยื่นเรื่องมีใช่ไหมแต่เราไม่ได้เอามาใช่ไหม ครับผม มีลูกผมตอบว่ามีชัวร์ ค่ะถ้าอย่างนั้นคือนักศึกษามั่นใจว่าได้ดำเนินการถูกต้องแล้วก็ได้ยื่นเรื่องให้กับทางงานบริการของคณะที่นักศึกษาสังกัดแล้วเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ ค่ะ ใช่ครับ ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองฟังทางฝ่ายของงานบริการการศึกษาของนักศึกษาดูนะคะว่า คืออย่างนี้ลูกผมอาจจะเกรงกลัวมหาอะไรแต่ผมไม่กลัวแน่นอนนะดังนั้นเนี่ยที่เราเคยคุยกันฟังจากลูกผมเนี่ยผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติม ค่ะ ว่าลูกผมบอกว่ายื่นตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ค่ะ พร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ ค่ะ แล้วก็การยื่นเนี่ยเขาก็ยื่นที่คณะ ค่ะ แล้วก็เมื่อยื่นไปแล้วก็รอฟังผลนะครับ ทุกอย่างเขาจบเรียบร้อยลูกผมเรียนเก่งนะครับได้เกียรตินิยมอันดับ2นะดังนั้นเนี่ยก็พอรอระยะหนึ่งก็ปรากฏว่ามีการประกาศรายชื่อที่ผมเล่าให้ฟังนะแล้วก็ปรากฏว่ามีชื่อลูกผมนะแล้วก็พอติดต่อแล้วก็ได้รับการติดต่อกลับที่ไม่ค่อยดีนักอะเราก็เลยตัดสินใจไปฟ้องนี่ผมขอพูดขยายความจากที่ลูกผมนะ ค่ะขอบคุณทางฝ่ายคุณพ่อแล้วก็นักศึกษานะคะทีนี้เดี๋ยวขอลองฟังข้อมูลจากทางงานบริการการศึกษาที่นักศึกษาได้ยื่นเรื่องนะคะว่าตอนนั้นขั้นตอนเป็นยังไงนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณ ครับก็อยากจะเรียนทางคุณพ่ออย่างนี้นะครับว่าทางสำนักทะเบียนเรานะครับจะมีกระบวนการรับเรื่องจากนักศึกษานะครับคือเราก็จะให้นักศึกษามากรอกรายละเอียดนะฮะแล้วก็ส่งที่สำนักทะเบียนของเรานะฮะแต่เนื่องจากทางเราได้ตรวจสอบแล้วก็ดูเอกสารแล้วเราไม่ปรากฏชื่อของน้องนักศึกษาสมชายเลยนะครับก็อยากจะถามทางนี้เหมือนกันว่าเอกสารหลักฐานที่แสดงได้ออกมาหรือเปล่านะครับในส่วนโปรเซสที่ ตรงที่ลูกผมบอกเลยเขายืนยันว่าส่งแล้วก็มีเซ็นรับ แต่ว่าเขาไม่มีหลักฐานตรงนี้หรอกแต่ว่ามีการเซ็นรับอ่ะเขายืนยันอย่างนั้นก็แสดงว่านั้นเอกสารต้องไปถึงแล้วอ่ะ ค่ะเดี๋ยวลองฟังทางนี้อีกสักนิดนึงนะคะฟังคุณพ่อ ก็พอดีเขาถามผมก็ต้อง ขอบ ข คุณ ยายความดิ ค่ะปกติแล้วนี่นักศึกษาจะต้องยื่นเรื่องที่คณะของตัวเองก่อนถูกต้องไหมคะ ใช่ครับต้องยื่นที่คณะก่อนถึงจะมาที่สำนักทะเบียนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเอกสารไม่ได้ส่งผ่านทางคณะมาที่สำนักทะเบียนทางสำนักทะเบียนก็จะไม่ได้ข้อมูลถูกต้องไหม ใช่ คะ ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอย้อนกลับมาที่นักศึกษาตอนส่งที่คณะนะคะ คนที่รับเรื่องที่คณะเนี่ยค่ะพอจะทราบไหมคะว่าเป็นใครเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่รับเรื่องในระดับคณะนี่เขามีอะไรให้เราเซ็นการส่งเรื่องไหมนักศึกษาได้เคยไปติดต่อที่คณะมาก่อนหรือยังคะเนี่ย ติดต่อแล้วครับ ติดต่อที่คณะแล้วเขาว่าอย่างไรบ้างคะที่คณะที่งานบริการที่คณะนะคะ
เพราะว่า เขาตอบนักศึกษาว่ายังไงจำ ก็ ได้ไหม คือตอนนั้นก็คือทำเอกสารเสร็จแล้วคือเขาบอกว่าก็จะส่งไปที่สำนักบริการพัฒนาวิชาการนะ ค่ะ ก็คือเราเลื่อนแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ส่งเรียบร้อยออกมา มันก็หมดหน้าที่เขาแล้วเขาก็สมคบแล้ว แล้วได้ย้อนกลับไปหาเจ้าหน้าที่หลังจากที่ทราบเรื่องว่าตัวเองไม่มีนักศึกษาไม่มีรายชื่อนักศึกษาได้เคยกลับไปพบเจ้าหน้าที่ที่คณะหรือยังคะ คือหลังจากที่ทราบเรื่องก็คือไปติดต่อที่สำนักบริการอยู่คณะนะฮะแล้วเขาบอกว่าจะจัดการให้นะก็คือเราก็รอคำตอบอยู่นะ เขาบอกว่าจะจัดการให้แล้วรอคำตอบอยู่ แต่สุดท้ายก็ไม่มีชื่อเราใช่ไหม ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุ แล้ว ญา แต่ ต ตอนติดต่อผมเดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งไอ้เรื่องที่เสียงไม่เคยเหมือนปัดกันไปปัดกันมาเนี่ยผมไม่เคยแฮปปี้ตรงนี้เนี่ย ครับ เป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหมลูกก็คือที่ส่วนกลางเหรอครับผม เพราะว่าอันนี้เขารับปากว่าคนนั้นเดี๋ยวต้องไปจำชื่อเขาหน่อยนะว่าเขาชื่ออะไรจะได้เอามาควบฟ้องต่อด้วย จำหน้าได้นะครับ จำได้ใช่ไหม ค่ะต้องขอบคุณคุณพ่อมากเดี๋ยวขออนุญาตถ้าฟังจากทางฝ่ายนักศึกษานี่คือนักศึกษายืนยันว่าได้ส่งที่งานบริการของคณะแล้ว ทีนี้ทางสำนักทะเบียนได้รับข้อมูลจากทางคณะที่นักศึกษาสังกัดไหมคะมีข้อมูลที่พอจะเป็นหลักฐานได้ไหมคะว่าทางคณะส่งรายชื่อมาครบหรือเปล่าทางผู้รับผิดชอบทางสำนักทะเบียนนะฮะโดยผู้รับผิดชอบนะฮะเราก็จะเช็ครายชื่อนักศึกษาที่ตามที่คณะส่งมานะครับส่วนรายละเอียดว่านักศึกษาคนไหนตกหล่นหรืออะไรเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับนะฮะเราก็จะมีเฉพาะตัวรายชื่อนักศึกษาที่ส่งมาแค่นั้นเองนะครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเกิดทางคณะไม่ได้ส่งชื่อนักศึกษามาทางสำนักทะเบียนก็จะไม่ได้รับชื่อตัวนั้นแน่นอนใช่ครับคุณพ่อคะถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันอาจจะต้องมีขั้นตอนหนึ่งก็คือทางงานบริการการศึกษาของคณะซึ่งเป็นไปได้ไหมคะตอนนี้เนี่ยคือเราจะขออนุญาตให้ทางเลขาได้ลองประสานกับทางงานบริการของคณะเพื่อเช็คแต่ว่าเมื่อพูดนักศึกษาบอกว่าได้ประสานแล้วติดต่อแล้วทางงานบริการคณะก็บอกว่าจะดำเนินการให้แต่อันนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าหลังจากเกิดเหตุว่าไม่มีชื่อนะเราก็เลยกลับไปที่คณะถามเพราะว่าก็อยากจะรู้เพราะว่านักศึกษาเนี่ยลูกผมก็คุ้นเคยกับคณะมากกว่าบริการไม่รู้จักเท่าไหร่นักหรอกแต่ว่าก็ไปตามที่นั่นใช่ไหมแต่ว่าเมื่อไม่มีชื่อพอไม่มีชื่อผมก็ไม่รู้ผมโทรใครนะแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าโทรมาส่วนกลางส่วนกลางคืออะไรฟังดูจากที่ท่านอาจารย์พูดมาเนี่ยเหมือนกับมีเรื่องของคณะมีเรื่องของส่วนกลางแล้วมันก็เป็นมหาลัยเดียวกันทำไมมันต้องมีอะไรยุ่งยากมากมายก็ส่งคณะแล้วก็ถือว่าจบมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของนักศึกษาที่ต้องไปทำต่อค่ะอันนี้ต้องขออนุญาตพอดีโดยขั้นตอนของการที่จะถูกเสนอชื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วอันนี้คือไม่เกี่ยวกับข้อมูลของฝ่ายใดนะคะในส่วนของคนกลางจะขออนุญาตให้ข้อมูลกลางก่อนนะคะลองก็คือจะต้องมีขั้นตอนคือทางคณะตรวจสอบทุกขั้นตอนให้เรียบร้อยแล้วเมื่อคณะตรวจสอบเสร็จคณะจึงจะส่งรายชื่อมาที่ทางสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการเมื่อส่งมาแล้วเนี่ยทางสำนักบริหารจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าชื่อที่ส่งมาแล้วนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้จริงจึงจะนำขั้นตอนนี้นะคะส่งรายชื่อต่อสภานะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเพราะว่าทางฝ่ายงานบริการนี่จะทราบขั้นตอนว่าเมื่อส่งเข้าสภาแล้วจะเป็นอย่างไรเราให้ข้อมูลเพิ่มได้ไหมคะครับหลังจากที่ทางสำนักทะเบียนได้รับรายชื่อนะเราก็จะทำการตรวจสอบว่านักศึกษาคนนั้นจบจริงหรือเปล่านะครับพอหลังจากนั้นเราก็จะรวบรวมรายชื่อของนักศึกษาทุกคณะเนี่ยส่งเข้าสู่สภามหาลัยเพื่อให้อนุมัติรายชื่อในการรับปริญญานะครับซึ่งวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายของมหาลัยเราก็จะอยู่ประมาณวันที่
30 ตุลานะครับที่ยังจะสามารถทำเรื่องได้นะครับอยากจะแจ้งคุณพ่อไว้ประมาณนี้นะครับ 30 ตุลา ครับ วันนี้พอดีเลยวันนี้ เอาแล้ว ค่ะ ยังไงไม่รู้ล่ะแต่พวกคุณต้องรับผิดชอบเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยนะเป็นความผิดพลาดของทางของคุณเนี่ยทางอะไรแหละนะ ค่ะอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ถ้าฟังดูจากข้อมูลที่ทางนักศึกษาและผู้ปกครองให้ ก็คือยืนยันแน่นอนว่าได้ดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอนแล้วนะคะทีนี้ในส่วนของทางสำนักทะเบียนเองนี่ก็คือยืนยันว่ารายชื่อที่ได้รับมานี่คือไม่มีรายชื่อของนักศึกษาจริงๆนั่นแสดงว่า อันนี้ตรวจสอบแล้วใช่ไหม ถ้าตรวจสอ ค่ะ บ ค่ะนั่นแสดงว่ารายชื่อของนักศึกษาอาจจะตกหล่นมาจากที่คณะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ได้ไหมคะในตอนนี้เนี่ยเราจะขออนุญาตว่าเราจะตรวจสอบกับทางคณะให้ภายในวันนี้เลยค่ะ ถ้าสมมติตรวจสอบแล้วพบว่านักศึกษามีรายชื่อการจบจริงที่คณะแต่ว่าคณะไม่ได้ส่งชื่อมาเดี๋ยวทางสำนักบริหารโทษนะคะจะดำเนินการแบบไหนได้บ้างคะถ้ากรณีที่ถ้าได้ประสานและตรวจสอบกับทางคณะต้นสังกัดของนักศึกษาแล้วค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราตรวจสอบแล้วนักศึกษาจบจริงนะครับแล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างนะฮะเราก็อาจจะยื่นรายชื่อนักศึกษาเข้าไปในที่ประชุมสภามหาลัยเป็นวาระพิเศษหรือวาระเร่งด่วนครับ ทันใช่ไหมคะ ก็น่าจะทันอยู่ครับทันอยู่ ถ้าต้องไม่เกินเมื่อไหร่คะเพราะว่าถ้าจะตรวจสอบเรื่องนี้ตามที่ทางฝ่ายนักศึกษาและผู้ปกครองอยากจะให้ทำคือสรุปนี่ทางฝ่ายผู้ปกครองนักศึกษานี่ก็คือยืนยันว่าอยากจะรับพระราชทานปริญญาบัตรภายในปีนี้ให้ได้แน่นอนไม่งั้นมันไม่มาหรอก ค่ะ ว่าฟ้องแล้วล่ะแต่ว่า ค่ะ ถึงคุณทำได้ ก็น่าจะมาคุยกันแต่ทำไม่ได้ ผมก็ยังยืนยันในแง่ของนักอารมณ์สำคัญ อย่างนี้ได้ไหมคะถ้าทางสำนักบริหารพัฒนาวิชาการได้ประสานกับทางคณะแล้วตรวจสอบพบว่าขั้นตอนของนักศึกษาถูกต้อง ทางนี้ก็รับปากว่าจะดำเนินการโดยกรณีพิเศษให้ ซึ่งอาจจะต้องเอาให้เข้าทันสภามหาวิทยาลัยรอบสุดท้ายค่ะคุณพ่อ ยังมีโอกาสนะ ถ้าเป็นอย่างนี้คุณพ่อคิดว่าจะพอจะถอนฟ้องจากทางศาลปกครองได้ไหมคะถ้า เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้ว การกระทำเนี่ยมันแสดงถึงความจริงใจความที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยคือผมอย่างนี้ว่าวันนี้ได้มาฟังเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้น ผมเองปกติเป็นคนสุภาพนะลูกนะที่บ้านเราก็กินข้าวทุกวันแต่ว่าที่เรารู้สึกไม่ดีมากๆก็คือเรื่องของการที่เมื่อเราติดต่อแล้วลูกผมเป็นคนดีแน่นอนผมยืนยันเรียกมาทำหนึ่งติดต่อแล้วเนี่ยได้รับการตอบสนองที่ไม่ดีนะแล้วก็ผมก็เป็นนักกฎหมายก็อยากทำให้กฎหมายบ้านเมืองเป็นตัวอย่างดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เป็นกรณีตัวอย่างว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าทางเราได้ดำเนินการแล้วเป็นความผิดพลาดของทางอะไรก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างนี้ก็ข้อมูลที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ยว่ามาอะไรผิดแน่ๆคือทางคนปฏิบัติงานน่ะก็คือกลุ่มเนี้ยคนปฏิบัติงานคงจะผิดแน่นอนเราก็เลยฟ้องแต่ฟังวันนี้ก็รู้สึกว่าถ้ามันมีโอกาสเพราะจุดสูงสุดผมรักลูกผมอ่ะถ้าลูกผมเนี่ยได้รับปริญญาในปีนี้ตามศักดิ์และตามสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ต้องเล่าให้ฟังว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาเช่นลูกผมเองเนี่ยก็เรียนมากับกลุ่มเพื่อนผมทนไม่ได้หรอกครับที่ในรุ่นเดียวกันเนี่ยได้รับปริญญาแต่เขาไม่ได้รับและไม่ใช่ความผิดของเขาแล้วตอบว่าไปรับปีหน้าอันเนี้ยมันรับไม่ได้ตั้ง1 ปี365 วันมันนานแล้วคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาก็เนี่ยเป็น
กำลังสำคัญเขารักหลานมากดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้รับในปีนี้มันก็อีก1 ปีอาการของคุณย่าก็ไม่ค่อยดีนักผมคิดว่าเรื่องนี้มันเสียหายต่อครอบครัวมากก็เลยดำเนินการฟ้องศาลปกครองแต่ฟังวันนี้ก็เหมือนกับว่ามีทางออกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณก็พูดเพราะนะผมประทับใจพูดอาจารย์ก็พูดได้ดีนะดีก็ถ้าสามารถที่จะให้ได้รับปริญญาทันผมคิดว่าเราคุยกันต่อได้ซึ่งถ้าในส่วนของผู้ปฏิบัติงานนี่ก็คิดว่าพอจะดำเนินการได้ใช่ไหมคะก็ต้องเรียนขอบคุณทางคุณพ่อนะครับว่าที่ช่วยให้ความคิดเห็นในการบริการของสำนักเรานะครับสำนักเราก็จะรับไปปรับปรุงนะฮะแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะก็ต้องขอบคุณทางคุณพ่อแล้วก็น้องนักศึกษาด้วยนะฮะที่มาให้ข้อเสนอแนะในการให้บริการของเรานะครับส่วนการดำเนินงานเราก็จะดำเนินการของกรณีของน้องเนี่ยให้เป็นกรณีพิเศษเร่งด่วนนะฮะเพราะว่าทางเราก็คิดว่าคงจะใช้เวลาสักประมาณไม่เกิน1 สัปดาห์นะครับในการดำเนินการนี้ให้นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะประสานทางน้องนักศึกษาแล้วก็แจ้งคุณพ่ออีกทีนะครับอันนี้ผมว่ายืนยันด้วยเจตนาดีนะว่าเรามีหลักฐานว่าพอดีลูกผมมีหลักฐานว่าเขาเรียนผ่านเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติอะไรกันผมก็กังวลอยู่ลึกๆว่าม้าอะไรมีข้อมูลว่าลูกผมเนี่ยไม่จบหรือเปล่ายิ่งไปกันใหญ่ดังนั้นแต่ว่าลูกผมเนี่ยมีหลักฐานว่าเขาเรียนได้คำนวณคะแนนกันแล้วเนี่ยเกียรตินิยมอันดับ2ดังนั้นเนี่ยให้ความมั่นใจกับผมหน่อยดีว่าเมื่อกี้มีพูดคำหนึ่งผมก็กังวลนะว่าถ้าจบจริงอันนี้หมายความว่าไงผมขอถามได้ไหมขอถามหน่อยมันคืออะไรจบจริงนี่คืออะไรก็คือทางเราต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบการเรียนของน้องนักศึกษาก่อนนะครับว่าเป็นไปตามเงื่อนไขของมหาลัยหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบก่อนว่านักศึกษามีหนี้สินติดค้างอะไรหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าน้องคงไม่มีตรงนี้ถ้าคุณพ่อบอกว่าจบเกียรตินิยม2นี่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับเราก็แล้วที่ว่าหนี้สินน่ะลูกมีหนี้สินหรือเปล่าไม่มีหรอกโอเคครับคิดว่าถ้านักศึกษาได้ยืนยันว่าได้ยื่นเรื่องที่คณะแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าฟังดูจากเมื่อครู่นี้คือทางสำนักบริหารพัฒนาวิชาการต้องไปประสานกับทางงานบริการของคณะที่น้องสังกัดนะคะซึ่งคุณพ่อไม่ต้องกังวลเพราะว่าถ้าสมมติว่าการตรวจสอบโดยปกติการตรวจสอบจบเนี่ยก็คือจะต้องมีการตรวจตั้งแต่เรื่องเกรดผ่านเกณฑ์เรื่องของหนี้สินอย่างเช่นของสำนักวิทยาบริการเนี่ยเด็กยังมีค้างหนังสือค้างอะไรอยู่ไหมซึ่งขั้นตอนนั้นจะเป็นขั้นตอนที่น้องได้ดำเนินการไปแล้วที่น้องยืนยันว่าได้ยื่นเรื่องไปแล้วค่ะคุณพ่อเพราะฉะนั้นถ้าน้องได้ยื่นตรงนั้นไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าตรวจสอบแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ทางฝ่ายผู้ปฏิบัติของสำนักบริหารพัฒนาวิชาการแค่จะไปติดต่อทางงานบริการการศึกษาของคณะถูกต้องใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้มีตัวหลักฐานตัวที่น้องบอกว่าดำเนินการแล้วตัวนั้นแค่นั้นค่ะคุณพ่อซึ่งถ้าน้องได้ยื่นตรงนั้นแล้วทางสำนักตรวจสอบแล้วว่าตรงนั้นคือดำเนินการแล้วก็คือน้องได้รับปริญญาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เมื่อกี้นี้ทางงานบริการบอกว่าจะดำเนินการให้ก็คือจะเร่งเพื่อให้ทันเข้าวาระพิเศษค่ะคุณพ่อถ้ายังไงก็คือไม่เกิน1 สัปดาห์นี้ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นนี่คือคุณพ่อยินดีที่จะถอนฟ้องไหมคะหรืออย่างไรมีเงื่อนไขอันนี้ก็พูดตามหลักการนะแฟร์กันเลยล่ะคือถ้าผลออกมาว่าคุณทำได้ผมก็ลูกผู้ชายพอจะสอนให้แต่ถ้าผลออกมาไม่ได้ผมก็ขออนุญาตใช้สิทธิ์ของประชาชนคุณพ่อคือซึ่งทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนี่คือตระหนักในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งท่านอธิการจึงได้มอบหมายให้อาจารย์อรวรรณได้มาทำหน้าที่นี้เพราะว่าเราอยู่ในส่วนของงานบริการ
ซึ่งเราไม่ต้องการให้เรื่องเนี่ยไปถึงศาลปกครองโดยไม่จำเป็นถ้าเราสามารถที่จะแก้ปัญหาในระดับของมหาลัยได้ซึ่งท่านอธิการเห็นความสำคัญค่ะจึงได้มอบหมายให้อาจารย์วรวรรณได้มาทำหน้าที่เป็นผู้นัดหมายให้เกิดการพูดคุยเกิดเวทีในการพูดคุยวันนี้ค่ะคุณพ่อคือฟังอย่างนี้เนี่ยผมก็รู้สึกดีขึ้นนะแล้วก็ได้ดูเว็บของมหาลัยอยู่นะผมก็ศึกษาอยู่นะครับก็เห็นรูปอธิการมีสายตรงนะว่าก็น่าจะเป็นหลักให้กับมหาลัยได้ดังนั้นยิ่งถ้ามีการติดต่อผมก็ได้รับการติดต่อจากทางเนี้ยก็ในนามของอธิการมั้งก็ท่านมอบหมายใช่ไหมคือดูหน้าแกยิ้มนะยิ้มแล้วก็อยู่ในเว็บผมก็ดูแล้วดูดีนะดูดีแล้วได้มาเห็นวันนี้อีกก็คิดว่าถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราคิดว่าควรจะเป็นนะคิดว่าควรจะเป็นหรืออย่างไรก็ตามมาบอกเราสักหน่อยผมคิดว่าผมรอฟังจากทางท่านก่อนดีไหมแล้วด้วยความเคารพนะครับว่าถ้าท่านดำเนินการได้แจ้งเราหรือจะประชุมอีกครั้งหนึ่งก็ยินดีนะครับถ้าเป็นตามที่คุยไว้โดยผู้ได้รับมอบหมายจากท่านที่การมานี่นะครับก็ถ้าเป็นอย่างที่ว่าได้รับปริญญาชันดูเหมือนมีช่องทางเราก็จะขอบคุณมากๆอันนี้ต้องบอกด้วยใจจริงเพราะว่าจริงๆความเครียดของเราก็มีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าครอบครัวเองก็คาดหวังสูงผมเองถ้าพูดคำที่รู้สึกจะรุนแรงก็ขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ได้เจอกับคนที่เราโทรศัพท์ตรงผมคิดว่าไม่ใช่สิทธิ์คุณไม่น่าจะสิทธิ์คุณเช่นเดียวกันดังนั้นก็เห็นแง่มุมของการพูดจาที่ดีนะฮะก็ขอบคุณซึ่งทางฝ่ายเลขานะคะก็ได้จดบันทึกในส่วนของข้อตกลงแล้วก็สิ่งที่ทางสำนักบริหารพัฒนาวิชาการจะไปประสานกับทางงานบริการของคณะที่น้องสังกัดอันนี้เรียบร้อยนะคะก็ทางเลขาจะเป็นคนประสานแล้วก็ตามเรื่องให้แล้วก็ผลออกมานี่ไม่เกิน1 สัปดาห์นะคะทางเลขาก็คือจะติดต่อไปยังคุณพ่อเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวหลังจากพูดคุยนี้เสร็จคุณพ่อให้เบอร์โทรนะคะที่สะดวกในการติดต่อหรือตัวนักศึกษาเองนะคะค่ะนักศึกษาเป็นไงบ้างคะได้มาพูดคุยวันนี้คิดว่าสบายใจขึ้นหรือยังสบายใจขึ้นมากแล้วครับแต่ถ้าผลออกมาแล้วได้รับปริญญาปีนี้ก็จะโอเคมากเลยครับค่ะนะคะแล้วก็ทางฝ่ายปฏิบัติคิดว่าพอจะปฏิบัติได้ไม่ลำบากเกินไปนะคะไม่ลำบากครับไม่ลำบากแต่เราจะเร่งไปดำเนินการให้ก็เป็นกรณีพิเศษค่ะถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอเพิ่มก่อนได้ไหมได้ค่ะคือผมเองก็คิดว่าไอ้ความเข้าใจผิดในแง่แม้แต่เรื่องของการเอกสารหายไประหว่างคณะกับส่วนกลางหรืออย่างไรเนี่ยผมอยากให้ทางอาจารย์เนี่ยช่วยไปประสานว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยถ้ามันเกิดบ่อยไม่น่าจะดีนะก็อยากให้เป็นบทเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีหาแนวทางป้องกันเรื่องเหล่านี้เพราะเราก็ไม่รู้หรอกผมเข้าใจพวกคุณอยู่นะว่าทำงานวันๆก็คงจะต้องให้บริการคนเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาถามไปก็อาจจะตอบไม่ได้หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยผมก็เลยขอสมมติถ้ามันลงตัวกันด้วยดีช่วยทำให้อย่ามีเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยได้หรือไม่ได้คุณพ่อคือพอดีที่ท่านอธิการมอบหมายมาที่สำนักบริหารพัฒนาวิชาการซึ่งท่านผู้อำนวยการของสำนักท่านก็ได้วางนโยบายแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆการผิดพลาดในเรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ยแม้แต่1 รายเราก็ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เราทราบแล้วว่าถ้าดูจากปัญหาของน้องนี่น่าจะเป็นส่วนที่เราพัฒนาได้คือน้องส่งเอกสารเป็นลักษณะของ
ของการส่งแล้วเอกสารมันเป็นไปได้ที่อาจจะตกหายหรือเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางสำนักเองก็ได้เซตระบบออนไลน์ค่ะซึ่งเนี่ยกรณีของน้องจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคือปัญหาทำให้เกิดการแก้ไขนะคะซึ่งตอนนี้ก็ทางมหาวิทยาลัยก็เลยมีนโยบายในการทำระบบตรวจสอบจบออนไลน์ค่ะนั่นหมายถึงว่าถ้าน้องได้ดำเนินการแล้วเนี่ยการที่จะได้รับพระราชทานปริญญาบัตรคือมันจะขึ้นในระบบออนไลน์ซึ่งตัวนักศึกษาเองก็สามารถตรวจสอบระหว่างขั้นตอนได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ หมายความว่าจะอยู่ว่าขั้นตอนไหนขั้นตอนไหนใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะถ้าไปตรวจตอนท้ายไม่มีชื่อผมที่บอกปัญหาเหมือนเดิมแต่อันนี้จะเป็นลักษณะว่าเห็นแต่ละช่วงว่าไม่หายไปไหนใช่ไหมอย่างนี้ดีมากอย่างนี้ดีมากตรงนี้มันเนื่องจากการตรวจสอบจบเนี่ยมันไม่ได้จบที่ขั้นตอนเดียวมันต้องมาตั้งแต่ระดับคณะที่นักศึกษาสังกัดแล้วก็ยังต้องไปผ่านงานสำนักวิทยาบริการตรวจสอบเรื่องหนี้สินหรือไปยังกองกิจการนักศึกษาที่หน่วยกิจการนักศึกษาว่านักศึกษาทำหน่วยกิจกรรมครบไหมอีกนะคะคือถ้านักศึกษาทำหน่วยกิจกรรมไม่ครบยังจบไม่ได้นะคะโดยเงื่อนไขการจบแล้วก็ปีนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองก็ได้เพิ่มเงื่อนไขการจบนี่คือต้องสอบผ่านภาษาอังกฤษสอบผ่านคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นการตรวจสอบจบไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนเดียวค่ะคุณพ่อถึงได้บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์ของคุณพ่อนี่ก็คือเราจะนำมาเพื่อปรับปรุงระบบของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะคุณพ่ออันนี้รับปาก ท่านอาจารย์ไปขอบคุณท่านอธิการบดีก่อนว่าขอบคุณมากๆที่ได้มีการพูดคุยเรารอฟังผลอยู่นะครับว่าอย่างไรช่วยเยียวยาเราหน่อยว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะคุณย่าไม่สบายอยู่ครับดังนั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วจะรอฟังข่าวดีนะครับขอบคุณครับต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ได้งานนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ใส่วิทยาสร้างสรรค์ของชนชาวนาด้วยศึกษาสถาบันดีเรื่องลือต้องเกียรติงามขอนแก่นนามต้องบรรทัดดีเลิศรักและสามัคคีทุกผู้มีศักดิ์ศรีที่มั่นคงมีคุณธรรมน้อมนำปฏิบัติสิ่งที่เราดำรงดวงใจจะต้องยึดความซื่อตรงมันคงเป็นอาชีพมุ่งเรียนรู้เพื่องานเพื่อกิจการช่วยชาติ